17:41 นาทีบันโดวิชชี้เยือนเซโรโซไม่ง่ายแต่หวังบุกสร้างเซอร์ไพรส์ 17:40 นาทีม้าลายเมียงมองหวังเซนตรีวูเชีย 17:34 นาทีแบสเปรียนเซนโรบินสันปีกนอกจากวันพุธนี้ 17:28 นาทีซานโชรับมีพูลิซิสเป็นแรงบันดาลใจ 17:06 นาทีโค้ชฮาราเผยมาตรฐานเลือกแข้งU-19 ลุยดูไบคัพ 16:58 นาทีโมราต้ารับบทพรีเซนเตอร์ขายาง 16:44 นาทีจิโอดับเทียนยันแฮปปี้มิลาน 16:32 นาทีฟูวอนอย่ามองเป็นแข้งก้าวร้าว 16:14 นาทีหงหูพึ่งเดือพรายยังไม่ลงงู 15:56 นาทีเสียงกัปตันสารัตโค้ชลาโค้ชแฟนชี้มีโอกาสอยากร่วมกันอีก 15:56 นาทีเรือหอบผ้าบินเปิดแคมป์ถึงอาบูดาบี 15:47 นาทีวอริกเปิดตัวชุดแข่งใหม่ช้างศึกประเดิมลุยคิงส์คัพ 15:34 นาทีสิงห์ตั้งการ์ดมิลานทับซื้อวิลเลียน 15:19 นาทีเสาเกตยิ้มได้ชิคคืนซ้อมรอบ3 เดือน 14:59 นาทีเป๊ปอาศัยช่องว่างกดแอบติดโบเหลือง 14:38 นาทีสิงห์แผน2เลงจิโอทายาทปลูกตรวจ 14:23 นาทีระบุแมคโทรวางยาจนออกชวดแข่ง 14:06 นาทีปืนแปะราคา 50 ล้านนป.แลกตัวเบเยริน 13:56 นาทีโน่นำขบวนแข้งมาดริดคงแฟนชาร์จแบต 13:40 นาทีโค้ชเตี้ยการันตีว่าสันดีพอติดธงช้างศึกU-19